2 รัชสมัยใต้ร่มพระบารมีเล่าขานตำนานเมืองหรือเรื่องสาเกตนครเชิญรับชมครับนิมิตรูปที่ปรากฏเหนือผืนพัส
อีสานโชติช่วงชัชวาลบัดนี้เงาแห่งความอัศจรรย์สะท้อนลำน้ำที่ผ่านแสงจันทร์คืนวันเพ็ญลอยล่องเหนือคำว่าตำนานผ่านปราชญ์พื้นบ้านผู้รังสรรค์คิดค้นความมหัศจรรย์แห่งเสียงโหวดที่ดังสถานกังวานไกลไปทั่วโลกนับเป็นโชคดีของชาวร้อยเอ็ดและแผ่นดินอีสานอย่างแท้จริงปฐมบทในค่ำคืนนี้จะนำพาทุกท่านได้ประกาศศักดาทอดทัศนายังมูลเหตุแห่งความศักดิ์สิทธิ์เหนือหน้าน้ำที่สถิตในใจของเราให้ตราตรึงยิ่งใหญ่ไปตราบนานเท่านานอัศจรรย์เหนือฟ้าทราดลกระแสชนน่านนาทีวารีสายสมมาน้ำคืนเพ่งเปล่งกระจายเสียงประทีปสว่างสายทั่ววารีมหานพห่วงสายชนละทานชนสถานพลานชัยสง่าสีปฐมบทเริ่มแรกแหวกนาทีสุรศรีแซ่ซ้องก้องแผ่นดินบัดนั้นเมื่อการเสด็จดับขันปรินิพพานแห่งพระพุทธเจ้าพระมหากัสสปะพุทธสาวกได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุขึ้นประดิษฐานณดอยกัปปนคีรีผ่านการหมุนเวียนทำนุบำรุงจากนครทั้งสี่อันประกอบมีด้วยเมืองหนองหานหลวงเมืองสาเกตนครเมืองมรุกขนครและเมืองอินทรปัตถนครสืบเรื่อยมาสาเกตนครรุ่งเรืองสูงสุดสมัยพระยาสุริยวงศาครอบครองปกคลุมยังหัวเมืองน้อยใหญ่11หัวเมืองขึ้นบ่งชี้ชัดสุดกล่าวขานได้ว่าสาเกตนครรุ่งเรืองเกินพรรณนาหาใดเทียบเทียมอีกทั้งข้าวปลาอาหารพร้อมสัตว์อุดมสมบูรณ์ทั้งไพร่พลใหญ่น้อยตามกำลังอยู่ในมณฑวังค์แห่งความสมบูรณ์สุขวันเดือนเลื่อนผ่านเปลี่ยนกาลสมัยเข้าสู่คำแรกเล่าแห่งคำว่าตำนานจะสะท้อนผ่านภาพจากนี้ย้อนรอยรำลึกเมื่อหลายร้อยปีผ่านในประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ก่อนกลายเป็นเรื่องเล่าสู่ลูกสืบหลานมายังปัจจุบันบัดนี้ขอย้อนรอยทางน้ำเพื่อเอ่ยนำตำนานเมืองสาเกตนครให้เป็นที่ประจักษ์เลิศเพลิดพริ้งดุจเสียงกริ่งที่ดังกังวานพร้อมเล่าขานตำนานเมืองร้อยเอ็ดณบัดนี้ในสมัยอาณาจักรล้านช้างนครจำปาสักแผ่นดินเมื่อครั้งสมัยเจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธางกูลกษัตราธิราชเจ้าผู้ทรงธรรมด้วยจิตวิญญาณและความเชื่อเมื่อการนั้นจำต้องขยายหลักปักฐานสร้างเมืองให้ตระการยิ่งใหญ่การรานรอนเสียเลือดเสียเนื้อบังเกิดขึ้นมากมายเพื่ออาณาจักรจากวันวานนั้นปรากฏเมืองใหม่มีชัยในทำเลบ้านกลุ่มร้างที่ถูกถากถางมวลป่าหญ้าปกคลุมกลับปรากฏดินชุ่ม
ปวสาน ดวงพระอาทิตย์ลอยขึ้นสูงเหนือน้ำคราใด วิถีชีวิตเริ่มดำเนินในครานั้น เสียงคลื่นระรอกกระทบฝั่งอยู่เป็นระยะ ลมพัดเอื่อยๆแทรกกลิ่นหอมมวลแมกไม้ที่ปลูกไว้ริมฝั่งน้ำสุกสลับกับแสงพระสุริยาสาดกระทบเงาในสะท้อนเด่นจ้า สกุณาส่งเสียงคลาคล่ำเปล่งเสียงกระจายไปทั่วฟากฟ้า เสียงไก่ขันเจ้ยแจ้วแววตามลมมาอยู่เป็นระยะ บ่งชี้ถึงเช้าวันใหม่ ในวิถีชนคนลุ่มน้ำ เสียงน้ำให้เรือเดินล่องลอยไปเบื้องหน้า ส่วนตายายในบ้านเรือนทั้งซ้ายขวาริมแม่น้ำเตรียมข้าวหุงสุกร้อน ไอระเหยกลิ่นหอมระอุในขันเงิน ต่างยกขึ้นตั้งจิตปรารถนา อธิษฐานขึ้นเหนือหัว แล้วบรรจงใส่ลงในบาตรพระคุณเจ้าที่บิณฑบาตยามเช้าทางน้ำความสุขความอิ่มเอมใจ ปรากฏเด่นชัดจากแววตาและรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะกระยิมยิ้มย่อง อิ่มเอมหัวใจ ทั้งพูดคุยปราศัยตามประสาเพื่อนบ้านยามเช้า เสียงริ้วน้ำแยกแตกวงกว้าง ด้วยการเหวี่ยงแหหาปลาของชายวัยกลางคน อีกทั้งเสียงปรบมือแว่วมาพร้อมกับเรือหนุ่มสาว หยอกเย้าเคี้ยวพาราสีด้วยบทเพลง นับเป็นวัฒนธรรมอันดีงามเพื่อเริ่มต้นในความรัก ลอยเรือล่องมาฝั่งชุมชนอันแสนคึกคัก ปรากฏแนวตลาดน้ำที่มากด้วยสินค้า สุดพรรณนาแห่งความน่าสนใจ เด็กเล็กลูกหลานกระโดดลงน้ำเสียงตูมตามจากความสดใสในวัยแห่งความสุข บ้างนั่งฟังนิทานอันแสนสนุกจากคุณตาที่ใจดี หัวเราะลั่นสุขเกษมเปรมปรีอย่างมิมีผู้ใดมาเทียมความสุขริมฝั่งน้ำความสมบูรณ์แห่งวิถีชีวิต เพราะนี่คือความสุขสงบในวิถีชนแห่งคนลุ่มน้ำ
ผู้เปี่ยมเมตตามาเลื่องลือ แม่ขึ้นชื่อคงคามายาวนาน คำว่าแม่อยู่ที่ใดสุดยิ่งใหญ่ สายน้ำไหลแม่คงคาพาประสาน ให้ของชนร่มเย็นเป็นสรานแสนชื่นบานแม่พิทักษ์รักนาที หากแต่พระแม่คงคาผู้เป็นตำนานที่มากด้วยความเมตตาและปราณีอีกทั้งดูแลพิทักษ์รักษานาทีในทั่วล่าโอบอุ้มและล้อมรวมชีวิตอีกทั้งวัฒนธรรมมายาวนานให้ความสมดุลและสมบูรณ์ต่อมนุษยโลกอย่างแท้จริง หัวใจของพระแม่คงคาอยู่ที่ผู้คนรู้รักษาสายน้ำที่เปรียบได้ดังหัวใจของแม่ การขอขมาบูชากราบไหว้เพื่อสำนึกระลึกในพระคุณพระแม่คงคาที่มาจากความบริสุทธิ์ใจของมวลมนุษย์จึงจะสามารถยั้งหยุดความพิโรธเครื่องโกรธต่อการทำลายสายน้ำที่เป็นดังหัวใจของพระแม่คงคาได้ปรากฏประเพณีอันยืนนานล้ำค่าให้สาธุชนมีชีวิตที่สุขอุราสืบต่อไป เสียงฟ้าดังสถานสะเทือนบรรยากาศแปรเปลี่ยนเมฆฟ้าลอยต่ำแรงลมพัดโบกสะบัดเปลวคลื่นน้ำสัดสาดฟาดกระทบฝั่งแสดงอิทธิฤทธิ์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงปรากฏร่างพญานาคาโผล่พ้นขึ้นกลางมหานาทีว่ายวนด้วยอิทธิฤทธิ์บารมีปาฏิหาริย์ภายใต้ความมหัศจรรย์เหนือมหานาทีอันกว้างใหญ่เทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ดลบันดาลเนรมิตทุกสรรพสิ่งทั่วผืนล่าเจ้าแห่งท้องนาทีผู้มีปาฏิหาริย์ดุจเทพมหานาคาผู้ยิ่งใหญ่แหวกว่ายในโลกของความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดมาบัดนี้แสงพระจันทร์สาดสว่างทั่วผืนน้ำแทรกประทบอิทธิฤทธิ์แห่งพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ให้เกิดความอัศจรรย์ใจสำแดงบารมีใต้แสงจันทร์ส่งกระทบเหนือลำน้ำให้มวลมนุษยโลกนิมิตเห็นเปล่งประกายพรหมสวรรค์ชั้นบาดาลสุดงามตระการปรากฏดินแดน
คาผู้มีเมตตาธรรมค้ำจุลโลกเนรมิตแสงเหลืองทองสุภาราเป็นสง่าดวงแก้วงามโสภาดังอัญมณีแห่งบุญบารมีองค์เทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ได้ปรากฏสุภนิมิตในค่ำคืนวันเพ็ญเดือน12เปิดม่านสายน้ำได้เพ่งพิษสถิตหทัยยังโลกบาดาลกวัดเกี้ยวลายขนมหยอกเย้าด้วยท่วงท่าแห่งนาคพิภพความงดงามด้วยทิพยญาณก่อเกิดขึ้นด้วยบุญญาบารมีแห่งการบำเพ็ญเพียรแสดงอภินิหารแห่งนาคาพิโรธตำนานความเชื่อเหนือนาทีแสงเทียนประยิบระยับเปล่งประกายในห้วงเวลาหนึ่งเมื่อถึงที่สิ้นสุดก็มอดดับไปดุจกระทงที่ลอยไปเหนือหน้าน้ำเหลือไว้เพียงความศรัทธาและพลังอธิษฐานผ่านมาเนิ่นนานเพียงใดผองไทยในทั่วล่าต่างผูกพันในน้ำพระทัยและสายใยแห่งความรักจากพระมหากษัตริย์ผู้มากล้น
ด้วยพระปรีชาสามารถทรงเมตตาแก่พ้องเรา อีกทั้งถนนทุกสาย แมกไม้ทุกต้น ลำน้ำทุกหนแห่ง ล้วนตราตรึงด้วยความรักจากโครงการนานาสารพันสะท้อนความบริบูรณ์ อิ่มเอมเปรมใจ มายังปัจจุบันของเราชาวไทย ผ่านวิกฤตแห่งความเศร้าโศกเสียใจมาได้ ด้วยคำสอนของพระราชา ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตานำมายึดถือปฏิบัติ ภาพที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจ ยังคงเฉิดฉายจำรัดเมื่อยามที่อ่อนล้ามวลกำลังใจแห่งปวงประชาล้วนดำเนินเดินตามรอยพ่อเรื่อยมาอย่างมินายแหนในหลวงในความทรงจำด้วยหลักทศพิธราชธรรมแห่งความบริบูรณ์
วาสนาของประสบนิกรชาวไทย ที่ได้พระหน่อเนื้อแห่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์ครองใจไทยสืบต่อมา และนับเป็นบุญตาที่ในพระประทีปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งรัชกาลที่ 10 ลอยเคียงคู่พระประทีปสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุภาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระอัครมเหสีแห่งแผ่นดินไทย ประสานแน่นด้วยสายใยแห่งความรักที่ดำรงสืบมา ด้วยพระประทีปสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ลอยคู่เคลื่อนมาเหนือหน้าน้ำบึงพลานชัย นับเป็นความสุขล้ำของผองชนชาว101อย่างหาที่สุดมิได้ นับต่อจากนี้ สายน้ำที่เชื่อมโยงตำนานมาอย่างยาวนานเปล่งแสงกระพริบระยิบระยับ ด้วยพระประทีปพระราชทาน อีกทั้งกระทงน้อยใหญ่ จากพลังอธิษฐานของผองเราทั้งมวล ความสุขเหนือพระสุธาสะท้อนมายังจังหวัด101ให้เจริญรุ่งเรืองสมประโยชน์ของพระองค์ภาพเมืองใหม่ที่มีคูเมืองยาวไกลอีกหอโบสถ์ที่โดดเด่นเป็นสง่าชี้ชัดได้ว่าชาว101มีความสุขมากเพียงใด สุดใดเล่าจะเท่าเมือง101นับต่อจากนี้ สายน้ำที่เชื่อมโยงตำนานมาอย่างยาวนานศูนย์รวมของเราทั้งมวลให้มารวมกันณที่แห่งนี้คือพลานชัยเมืองแห่งความนิรันดร์ ที่มาสง่าสดเขียนคู่พระภูมิน้ำพระไทยท่วมสายชนลอยสุขลอยทุกโศกตามลมโบกโชคมงคลหอมช่วยรื่นกำเนิดพฤกษาลาตามแดดมารำลึกสำนึกคุณทรงการุณบนประชา101เขตไกลตาประทีปลอยพลานชัยควรค่าอนุรักษ์ให้ประจักษ์ต่อชาวไทย ประเพณีที่อำไพสุพรรณนาค่ายืนยงสมมาน้ำคืนเพ่งประทีปเสงเปล่งประสงค์ ตราบชั่วการนานยืนยงสถิตมั่นคืนวันเพ็ญขอพรเทพศักดิ์สิทธิ์เปล่งประสิทธิ์ฤทธิ์ร่มเย็น นาคาพร้อมราเชนคุ้มครองราชย์ทุกชาติไป ข
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุด2รัชสมัยใต้ร่มพระบารมีเล่าขานตำนานเมืองลือเรื่องสาเกตนคร เสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์101 สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมครับ